สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel นายไข่ต้มนะครับซึ่งเมนูในวันนี้ที่ผมจะนำเสนอก็จะเป็นแกงส้มผักรวมกุ้งสดนะครับซึ่งแน่นอนครับมีประโยชน์เพราะว่ามีผักหลากหลายชนิดเลยนะครับมีทั้งกากใยนะครับส่วนกุ้งก็ให้โปรตีนนะฮะโอเคซึ่งเมนูนี้นะครับทำไม่ยากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการทำยังไงก่อนอื่นเลยเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างสิ่งแรกเลยนะครับก็จะเป็นผักนะครับวันนี้ผมใช้ผักทั้งหมด6อย่างนะแต่เพื่อนๆอาจจะใช้น้อยกว่าหรือมากกว่าก็แล้วแต่นะครับอันนี้ไม่มีกำหนดตายตัวนะครับสิ่งแรกที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นหัวไชเท้านะครับผักบุ้งไทยครับกะหล่ำปีครับดอกกะหล่ำนะครับถั่วฝักยาวครับแล้วก็ข้าวโพดอ่อนครับต่อไปนะครับเป็นกุ้งสดนะครับอันนี้ผมก็แกะเปลือกนะครับแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วนะครับพริกแกงส้มครับน้ำมะขามเปียกนะครับน้ำตาลปี๊บครับเกลือป่นครับน้ำปลาแท้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับสิ่งแรกเลยนะครับให้เราตั้งเตานะครับแล้วก็เอาน้ำนะครับใส่ภาชนะต้มนะครับต่อไปนะครับให้เราใส่พริกแกงลงไปผสมในน้ำเลยนะครับแนะนำนะครับเราอย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่ผักเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะมีน้ำของผักเพิ่มเข้าไปด้วยนะฮะและอย่างหนึ่งนะครับเรื่องพริกแกงนะครับถ้าเกิดเราใส่น้อยนะครับเวลาเราใส่ผักลงไปเนี่ยนะครับมันจะทำให้จืดได้นะครับต่อไปนะครับก็ใส่เกลือลงไปเลยคนๆให้พริกแกงละลายนะครับโอเคนะครับตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับปรุงรสอันดับแรกเลยคือเราจะใส่น้ำปลาเข้าไปก่อนนะครับต่อจากนั้นนะครับผมจะใส่ผักนะครับซึ่งผักที่ใส่นะครับเราจะใส่ผักที่แข็งก่อนนะครับลงไปต้มนะฮะเพื่อให้มันสุกก่อนถ้าเกิดเราใส่ผักที่อ่อนเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะเละนะครับเพราะว่าผักที่มันแข็งก็ยังไม่สุกนะครับสิ่งแรกผมใส่ก็คือผมจะใส่ตัวหัวไชเท้าลงไปต้มก่อนนะครับเบื้องต้นเลยตอนนี้นะครับหัวไชเท้าเราก็เริ่มจะออกใสๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่กะหล่ำปีกับดอกกะหล่ำนะครับเพราะว่ามันแข็งเหมือนกันสุกยากส่วนพวกผักบุ้งนะครับข้าวโพดอ่อนเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งตัวถั่วฝักยาวนะครับจริงๆถั่วฝักยาวก็แข็งนะผมก็ต้มเลยก็ได้แต่จริงๆถั่วฝักยาวผมชอบกินกรอบๆผมก็จะเอาไว้ลงไปที่หลังนะครับดังนั้นผมจะต้มผักที่แข็งลำดับแรกๆก่อนนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยทำลำดับต่อไปนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผักที่เราใส่ผักแข็งที่เราใส่ลงไปนะครับก็เริ่มสุกแล้วก็เริ่มนิ่มแล้วนะครับต่อไปนะครับผมจะปรุงรสก่อนนะครับก่อนที่ผมจะใส่ผักที่นิ่มลงไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเดี๋ยวเราใส่ผักนิ่มลงไปแล้วเราปรุงรสเนี่ยเดี๋ยวมันจะเละนะครับเราก็คือเราใส่ปรุงรสก่อนนะครับเราจะใส่นะครับน้ำส้มมะขามเปียกน้ำมะขามเปียกนะครับลงไปเลยนะครับอันนี้ก็ช่วยให้รสเปรี้ยวนะครับแล้วก็ออกหวานนิดๆนะครับกลมกล่อมขาดไม่ได้เลยนะครับน้ำมะขามเปียกกับแกงส้มนะครับต่อไปนะครับก็ใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะครับอันนี้เพิ่มความหวานนะให้กับแกงส้มของเรานะครับอันนี้ก็ขาดไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวเราก็คนๆให้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะฮะละลายนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับพอน้ำเดือดแล้วนะเราใส่ผักส่วนที่เหลือลงไปเลยครับข้าวโพดอ่อนนะครับถั่วใส่ลงไปเลย แล้วก็สุดท้ายก็เป็น
ผักบุ้งไทยเรียบร้อยโอเคครับเดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดสักครู่นะครับโอเคนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่าเป็นไงบ้างชิมก่อนนะครับโหเข้มข้นน่าดูรสโอเคเลยครับใช้ได้ครับใช้ได้เผ็ดได้ที่เลยฮะพริกแกงจากร้านนี้นะครับก็จะมีความเปรี้ยวนะครับขึ้นมาก่อนนะฮะแล้วก็ตามด้วยหวานนะครับแล้วก็ตบด้วยเค็มนะครับแกงส้มนะฮะจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ3รสนะครับเปรี้ยวหวานเค็มนะครับจะไม่เค็มนำนะฮะโอเคนะครับสุดท้ายนะครับพอน้ำเดือดนะเราใส่กุ้งลงไปเลยครับกดลงไปนะครับอย่าเพิ่งคนนะเดี๋ยวคาวนะครับกดกุ้งลงไปกุ้งแป๊บเดียวก็สุกครับอันนี้นะครับโอเคนะครับตอนนี้กุ้งก็สุกแล้วคนได้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแกงส้มผักรวมกุ้งสดเพื่อนๆลองทำดูนะครับผักนี่ก็แล้วแต่เลยนะใครมีผักอะไรก็สามารถนำมาทำได้จะเป็นถั่วพูดอกแครนะครับก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับพวกนี้นะเพราะที่เราเห็นกันก็มีหลายชนิดนะครับผักตามพื้นบ้านนะครับหรือว่าผักที่เราหาได้ทั่วๆไปนะครับทำได้นะโอเคครับลองทำดูนะครับง่ายๆเลยแกงส้มนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อๆไปในอนาคตนะครับขอบคุณนะครับ